ในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของโลกธุรกิจมีบริษัทหนึ่งที่ถูกกล่าวขานว่าอาจจะเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยมูลค่าที่มีการประเมินว่าสูงถึง 7.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับค่าเงินในปัจจุบันซึ่งมากกว่ามูลค่ารวมของบริษัทยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันหลายเท่าและมากกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของทุกประเทศในโลกยกเว้นสหรัฐอเมริกาและจีนแต่ความน่าสนใจของบริษัทนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขมูลค่าเพียงอย่างเดียวหากแต่เป็นการวางรากฐานระบบธุรกิจสมัยใหม่ที่เรายังคงใช้อยู่จนถึงปัจจุบันติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของ Dutch East India Company เมื่อบริษัทการค้ากลายเป็นมหาอำนาจระดับโลกครับ 1. จุดกำเนิดที่น่าทึ่งในช่วงที่บริษัท Dutch East India Company ก่อตั้งขึ้นนั้นเนเธอร์แลนด์กำลังอยู่ในช่วงที่ต่อสู้เพื่อเอกราชในสงคราม 80 ปีแต่ไม่ได้มีอำนาจทางการเมืองหรือการทหารที่โดดเด่นแม้แต่พื้นที่เพาะปลูกก็มีจำกัดเนื่องจากส่วนใหญ่ของประเทศนั้นอยู่ใต้ระดับน้ำทะเลแต่สิ่งที่เนเธอร์แลนด์มีก็คือระบบเศรษฐกิจการค้าที่คึกคักแม้ในยุคที่วิชาเศรษฐศาสตร์ยังไม่ถูกนิยามเป็นศาสตร์อย่างเป็นทางการในยุคนั้นโลกถูกปกครองด้วยแนวคิดพาณิชย์นิยมที่เชื่อว่าความมั่งคั่งของประเทศขึ้นอยู่กับการสะสมทองคำและการส่งออกสินค้าให้มากกว่าการนำเข้าระบบนี้ทำให้ประเทศมหาอำนาจอย่างสเปนผูกขาดเส้นทางการค้าเครื่องเทศจากเอเชียสู่ยุโรปซึ่งสร้างกำไรมหาศาลเพราะเครื่องเทศในยุคนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการถนอมอาหารและเพิ่มรสชาติให้กับอาหารที่จืดชืดแต่พ่อค้าชาวดัชกลับคิดค้นระบบการลงทุนที่ล้ำสมัยด้วยการระดมทุนจากนักลงทุนหลายรายเพื่อแบ่งเบาความเสี่ยงจากการส่งเรือไปค้าขายในเส้นทางอันตรายระบบนี้อาจจะเป็นที่มาของคำว่าสต็อกในตลาดหุ้นเพราะในภาษาดัชคำว่าสต็อกนั้นหมายถึงโครงสร้างของเรือและเมื่อนักลงทุนซื้อหุ้นในการเดินเรือพวกเขาก็เท่ากับว่าเป็นเจ้าของส่วนแบ่งในตัวเรือนั่นเองเมื่อระบบการลงทุนนี้ประสบความสำเร็จบริษัทเดินเรือหลายแห่งจึงรวมตัวกันภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลดัชก่อตั้งเป็น Dutch East India Company ที่ได้รับสิทธิผูกขาดในการค้าขายกับดินแดนตะวันออกไกลนี่คือจุดเริ่มต้นของบริษัทที่จะกลายเป็นหนึ่งในองค์กรที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ครับ 2. นวัตกรรมทางธุรกิจที่เปลี่ยนโลกDutch East India Company ได้สร้างนวัตกรรมทางธุรกิจที่ปฏิวัติโลกการค้าในยุคนั้นด้วยการระดมทุนผ่านการขายหุ้นซึ่งแตกต่างจากการลงทุนในการเดินเรือแต่ละลำที่มีความเสี่ยงสูงระบบใหม่นี้ทำให้นักลงทุนได้รับผลตอบแทนจากกำไรของบริษัททั้งหมดไม่ใช่แค่กำไรจากการเดินเรือเที่ยวใดเที่ยวหนึ่งในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดนั้นบริษัทสามารถสร้างผลตอบแทนให้นักลงทุนได้สูงถึง 40% ต่อปีมีการจ่ายเงินปันผล 18% ต่อปีเป็นเวลาต่อเนื่องถึง 200 ปีการบริหารจัดการของบริษัทใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการบูรณาการแนวดิ่งซึ่งหมายถึงการควบคุมทุกขั้นตอนของธุรกิจตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการจัดจำหน่ายคล้ายกับที่บริษัท Tesla ในปัจจุบันที่ควบคุมตั้งแต่การผลิตแบตเตอรี่ไปจนถึงการให้บริการหลังการขายแต่ในกรณีของ Dutch East India Company นั้นครอบคลุมตั้งแต่การเป็นเจ้าของไร่เครื่องเทศเรือสินค้าท่าเรือไปจนถึงระบบการจัดจำหน่ายในยุโรปบริษัทยังมีระบบการจัดการความเสี่ยงที่ก้าวหน้าด้วยการกระจายการลงทุนในกิจการต่างๆและมีกองเรือขนาดใหญ่จาก40ลำเพิ่มขึ้นเป็น150ลำในปี1640คอยขนส่งสินค้าระหว่างท่าเรือของบริษัทเองทำให้ไม่ต้องพึ่งพาการคุ้มครองจากกองทัพเรือของประเทศอื่นนอกจากนี้ยังมีกองเรือรบอีก40ลำซึ่งในยุคนั้นถือเป็นกำลังทางทหารที่น่าเกรงขามเทียบเท่ากับการที่บริษัทค้าปลีกในปัจจุบันมีเรือรบพร้อมอาวุธครบครันเป็นของตัวเองความสำเร็จของระบบธุรกิจนี้ทำให้บริษัทมีพนักงานมากถึง 50,000 คนซึ่งแม้แต่ในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่นวัตกรรมเหล่านี้สร้างความมั่งคั่งให้กับบริษัทและวางรากฐานสำหรับระบบธุรกิจสมัยใหม่ที่เราใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้ 3. อำนาจที่มากกว่าบริษัทการค้า Dutch East India Company ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทเพื่อการค้ากำไรแต่ยังเป็นองค์กรที่มีอำนาจคล้ายรัฐด้วยการได้รับอนุญาตจากดัชให้มีกองทัพทำสงครามและปกครองอาณานิคมในขณะที่เนเธอร์แลนด์กำลังต่อสู้เพื่อเอกราชจากสเปนบริษัทก็กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองและเศรษฐกิจดังนั้นกองเรือรบ40ลำของบริษัทจึงสามารถปกป้องผลประโยชน์ทางการค้าและใช้ในการขยายอิทธิพลทางการเมืองด้วย
บริษัทสามารถทำสงครามเจรจาสนธิสัญญาและปกครองดินแดนในนามของตนเองซึ่งเป็นอำนาจที่ไม่เคยมีบริษัทใดในโลกได้รับมาก่อนการผสมผสานระหว่างผลกำไรทางธุรกิจและอำนาจทางการเมืองนี้ทำให้เส้นแบ่งระหว่างบริษัทเอกชนและหน่วยงานรัฐเลือนรางลงบริษัทนั้นควบคุมเส้นทางการค้าเครื่องเทศที่สำคัญมีอำนาจผูกขาดในการค้าขายกับดินแดนตะวันออกไกลและบริหารจัดการอาณานิคมขนาดใหญ่ที่มีทั้งท่าเรือและไร่เครื่องเทศกว่า 100,000 เอเคอร์อำนาจที่มากมายนี้ทำให้บริษัทสามารถกำหนดราคาสินค้าและควบคุมปริมาณการค้าในตลาดโลกได้เลยทีเดียวสถานะที่พิเศษนี้ทำให้บริษัทกลายเป็นต้นแบบสำหรับบริษัทการค้าตะวันออกของชาติอื่นๆเช่น British East India Company และ French East India Company ซึ่งต่างก็พยายามเรียนแบบความสำเร็จนี้แต่ก็ไม่มีบริษัทใดที่ประสบความสำเร็จได้เทียบเท่ากับ Dutch East India Company 4. ความมั่งคั่งที่แท้จริงมีการกล่าวอ้างกันมากว่า Dutch East India Company นั้นมีมูลค่าสูงถึง 7.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันแต่ว่าตัวเลขนี้เกิดจากความเข้าใจผิดในการคำนวณเมื่อพิจารณาจากมูลค่าที่แท้จริงในยุคนั้นบริษัทมีมูลค่าตลาดประมาณ78ล้านกิลเดอร์ดัชซึ่งสามารถแลกเป็นทองคำได้ประมาณ47ตันหากคำนวณมูลค่าทองคำตามราคาปัจจุบันจะมีมูลค่าประมาณ 3.34 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและแม้จะปรับค่าตามความหายากของทองคำในยุคนั้นที่มีปริมาณทองคำทั่วโลกเพียง 20,000 ตันเทียบกับปัจจุบันที่มีถึง 171,000 ตันมูลค่าของบริษัทก็ยังอยู่ที่ประมาณ 28.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นแต่ด้วยการมองมูลค่าของบริษัทผ่านตัวเลขเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องเพราะในยุคนั้นเศรษฐกิจโลกมีขนาดเล็กมากผลิตภัณฑ์มวลรวมของทั้งโลกอยู่ที่ประมาณ 81 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นดังนั้นอิทธิพลและสัดส่วนทางการค้าของบริษัทในยุคนั้นจึงยิ่งใหญ่กว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันมากแม้จะมีมูลค่าตัวเลขที่น้อยกว่าก็ตามอีกทั้งการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทในอดีตเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเพราะหลายสิ่งที่มีค่ามากในอดีตเช่นเครื่องเทศกลับมีมูลค่าน้อยมากในปัจจุบันเรือสินค้าไม้150ลำและเรือรบ40ลำในสมัยนั้นแม้จะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่หากเทียบกับมาตรฐานปัจจุบันก็มีมูลค่าการผลิตไม่ถึง10ล้านดอลลาร์สหรัฐ 5. บทเรียนจากอดีตสู่ปัจจุบันแม้ว่า Dutch East India Company จะล่มสลายไปเพราะการทุจริตภายในองค์กรและการแข่งขันที่รุนแรงแต่มรดกทางธุรกิจของบริษัทยังคงมีอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจโลกจนถึงปัจจุบันการระดมทุนผ่านการขายหุ้นและการบริหารความเสี่ยงแบบกระจายการลงทุนกลายเป็นรากฐานสำคัญของตลาดการเงินสมัยใหม่รูปแบบการบูรณาการแนวดิ่งของบริษัทนั้นถูกนำมาประยุกต์ใช้โดยบริษัทยักษ์ใหญ่ในปัจจุบันที่พยายามควบคุมทุกขั้นตอนของการผลิตและจำหน่ายเพื่อลดต้นทุนและควบคุมคุณภาพแต่ความแตกต่างที่สำคัญคือบริษัทสมัยใหม่นั้นไม่ได้รับอำนาจพิเศษจากรัฐเหมือนในอดีตทำให้ต้องแข่งขันกันด้วยนวัตกรรมและประสิทธิภาพมากกว่าการผูกขาดประวัติศาสตร์ของบริษัทนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของระบบเศรษฐกิจโลกจากยุคพาณิชย์นิยมที่เชื่อว่าความมั่งคั่งมีจำกัดสู่ยุคปัจจุบันที่เชื่อในการเติบโตทางเศรษฐกิจและการแข่งขันเสรีความมั่งคั่งของโลกในปัจจุบันที่มากกว่ายุคนั้นหลายร้อยเท่าคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการค้าเสรีและการแข่งขันสร้างความเจริญได้มากกว่าการผูกขาดบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญคืออำนาจที่มากเกินไปของบริษัทเอกชนไม่ว่าจะในรูปแบบใดอาจจะนำไปสู่การทุจริตและความเสียหายในระยะยาวการแบ่งแยกอำนาจระหว่างภาครัฐและเอกชนที่ชัดเจนในปัจจุบันจึงมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและการสร้างการแข่งขันที่เป็นธรรมนั่นเองครับ